1 ถุงครับเอาแต่คืนนี้นะมีถุงก่อนนะลูกนะได้ครับแต่ว่าข้างบ้านเราปลูกอ้อยมันอยู่ยาวไปเลยนะเลยตายนะคะพ่อพาหมาพี่เจ้ามาจ้าเอาสิลองทำ ครับนะ60 บาทจ้ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะมีรถอยู่นะครับ